เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่บุคคลหายตัวไปอย่างลึกลับสำหรับในบ้านเรานั้นอาจจะนึกถึงการอุ้มหายด้วยเหตุผลทางการเมืองหรืออำนาจมืดที่ทำให้ใครบางคนต้องสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยซึ่งในต่างประเทศก็มีการหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาที่น่าสนใจมากมายอย่างการหายตัวไปของอามิเลีย เอียฮาร์ทนักบินหญิงชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับคลิปนี้อับดุล ไททูบได้รวบรวมเอา7บุคคลที่สูญหายไปอย่างลึกลับซึ่งส่วนใหญ่นั้นไม่ได้เป็นคนที่เป็นที่รู้จักมากนักแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่คนเหล่านี้หายตัวไปนั้นชวนฉงนสงสัยและไม่สามารถหาบทสรุปที่มาที่ไปที่ชัดเจนได้ไปติดตามกันครับ 1. มาธา ไรท์ระหว่างการเดินทางจากนิวเจอร์ซีย์ไปนิวยอร์กในปี 1975 แจ็คสันกับมาธา ไรท์สองสามีภรรยาต้องเผชิญกับสภาพการขับขี่ที่ไม่ค่อยเป็นใจเนื่องจากว่ามีหมอกหนาและมีไอน้ำเกาะอยู่บนกระจกรถบดบังทัศนวิสัยในการขับขี่และเมื่อทั้งคู่ต้องขับรถเข้าไปในอุโมงค์ลินคอล์นที่ค่อนข้างมืดก็ยิ่งทำให้มองเห็นได้ยากกว่าเดิมแม้ว่าในช่วงกลางวันการจราจรจะค่อนข้างพลุกพล่านแต่ในค่ำคืนนั้นกลับมีเพียงรถของทั้งคู่ที่สัญจรผ่านอุโมงค์ในเวลาดังกล่าวเพื่อจัดการกับไอน้ำที่เกาะตัวอย่างหนาแน่นอยู่บนกระจกรถแจ็คสันจึงตัดสินใจหยุดรถและลงไปเช็ดกระจกด้านนอกโดยที่มาธาก็อาสาไปเช็ดกระจกรถด้านหลังของรถในขณะที่สามีของเธอเช็ดกระจกเสร็จเรียบร้อยและกำลังหันกลับขึ้นรถเขาก็ไม่เห็นภรรยาของตนแล้วแจ็คสันมั่นใจว่าตนเองนั้นไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นรถคันอื่นเข้ามาในอุโมงค์เลยและมาธาก็ไม่สามารถเล็ดรอดจากสายตาของเขาได้ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆแล้วเธอหายตัวไปได้อย่างไรแจ็คสันตะโกนเรียกและค้นหาไปทั่วแต่ก็ไม่พบแม้กระทั่งหลังจากตำรวจทำการสอบสวนในเวลาต่อมาก็ไม่มีรายงานการพบเห็นมาธา ไรท์อีกเลย 2. เฮนรี่ ฮัดสันหนึ่งในนักสำรวจชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ฮัดสันออกเดินทาง4ครั้งไปยังโลกใหม่เพื่อค้นหาเส้นทางการค้าขายที่อุดมสมบูรณ์ในเอเชียในบ้านเกิดที่ประเทศอังกฤษนั้นเขาอาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนกับภรรยาและลูกชาย3คนหนึ่งในนั้นก็คือจอห์นซึ่งเคยเข้าร่วมเดินทางกับพ่อของเขามาหลายครั้งรวมถึงการเดินทางครั้งที่4และครั้งสุดท้ายนี้ด้วยการเดินทางครั้งนี้เริ่มต้นในปี 1610 เรือ Discovery แล่นออกจากลอนดอนพร้อมกับลูกเรือ 23 คนและไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริงฮัสสันตัดสินใจเดินทางออกนอกเส้นทางที่เคยวางแผนไว้ส่งผลให้ตลอดฤดูหนาวนั้นเรือของพวกเขาต้องติดอยู่ที่อ่าวเจมส์ประเทศแคนาดาเพราะน้ำในอ่าวจับตัวเป็นแผ่นน้ำแข็งซึ่งเรือไม่สามารถแล่นฝ่าออกมาได้ปัญหาที่เกิดขึ้นส่งผลให้ลูกเรือเริ่มร้อนใจและโกรธกัปตันฮัสสันจึงแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยนต้นหนคนใหม่เข้ามาแทนที่โดยกล่าวหาว่าต้นหนคนแรกนั้นวางแผนต่อต้านเขาผ่านมาจนถึงเดือนมิถุนายนปี 1611 เรือ Discovery ก็ยังคงอยู่ในอ่าวเจมส์ลูกเรือจึงเรียกร้องให้เดินทางกลับอังกฤษฮัสสันก็ตอบตกลงในท้ายที่สุดพร้อมกับเปลี่ยนตัวต้นหนเรืออีกครั้งด้วยความโกรธเช้าวันที่ 22 มิถุนายนความไม่พอใจของลูกเรือมาจนถึงจุดแตกหักเมื่อพวกเขานั้นถูกยุยงจากหัวโจก3คนกับอดีตต้นหนที่ถูกถอดอีก2คนเกิดเป็นกลุ่มกบฏเข้ายึดเรือได้สำเร็จจากนั้นก็ส่งตัวฮัสสันจอห์นลูกชายของเขากับลูกเรือที่ป่วยทำงานไม่ได้อีก7คนนั้นลงเรือเล็กและทิ้งให้ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเห็นเรือและคนบนเรือเล็กอีกเลยส่วนพวกกบฏนั้นสามารถนำเรือกลับอังกฤษพร้อมกับผู้รอดชีวิตจากการเดินทางเพียง8คนและเหตุร้ายที่เกิดขึ้นระหว่างทางได้รั่วไหลออกไปส่งผลให้ทั้งหมดนั้นถูกจับกุมข้อหาพยายามฆ่าในปี 1618 แต่ผลการพิจารณาลงเอยที่ทุกคนไม่มีความผิด 3. อัลเบิร์ต เจนนิงส์ ฟาวเทนคือทนายความมากฝีมือที่รับใช้สหภาพในช่วงสงครามกลางเมืองก่อนจะมุ่งหน้าสู่เท็กซัสเพื่อดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการรัฐเท็กซัสคนที่ 14 และเป็นหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาเท็กซัสต่อมาครอบครัวของฟาวเทนที่ประกอบไปด้วย2สามีภรรยากับลูกๆอีก9คนได้ย้ายไปที่นิวเม็กซิโกซึ่งเขายังคงทำงานเป็นทนายความต่อไปหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงคือการว่าความให้บิลลี่เดอะคิดรอดพ้นจากข้อหาฆาตกรรมตลอดจนคดีที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของรัฐบาลกลางอีกหลายคดีและข้อหาขโมยปศุสัตว์ฟาวเทนยังดำรงตำแหน่งในสภานิติบัญญัติแห่งนิวเม็กซิโกและประสบความสำเร็จอย่างมากแน่นอนว่าความสำเร็จนี้นำพาศัตรูมากมายมาหาเขา
โดยในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 1886 ขณะที่นั่งเกวียนจากศาลใกล้บริเวณทะเลทรายสีขาวหรือไวท์แซนด์ในเขตลินคอล์น นิวเม็กซิโกมุ่งหน้ากลับบ้านพร้อมกับลูกชายวัย 8 ขวบทั้งสองก็หายตัวไปไม่นานนักภรรยาของเขาก็ไปแจ้งความพร้อมกับส่งทีมค้นหาออกไปที่ระยะทาง 45 ไมล์หรือราว 72 กิโลเมตรจากบ้านทีมค้นหาพบชิ้นส่วนของเกวียนกับกองเลือด2 กองและเอกสารทางกฎหมายของฟาวเทนที่ออกให้โดยสารแต่กลับไม่พบร่างหรือร่องรอยของ2 พ่อลูกคดีการหายตัวไปของ2 พ่อลูกฟาวเทนได้แพท แกเร็ตในอำเภอชื่อดังได้ลงมือสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเองเนื่องจากฟาวเทนเป็นเพื่อนสนิทของเขาแต่ต่อมาแกเร็ตก็ถูกลอบสังหารในปี 1908 และหลายคนมีความเชื่อว่าเป็นผลมาจากการที่เขาใกล้จะคลี่คลายคดีได้แล้วนั่นเอง 4. ผู้ดูแลประภาคารหมู่เกาะฟรานแนนเกาะไอรินมอร์ในหมู่เกาะฟรานแนนเป็นสถานที่อันห่างไกลนอกชายฝั่งสกอตแลนด์ที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นที่ตั้งของโบสถ์หลังน้อยที่สร้างโดยนักบุญฟรานแนนชาวบ้านใกล้เคียงนั้นมักจะมาเยี่ยมเยือนเกาะแห่งนี้เฉพาะในเวลากลางวันโดยไม่มีใครกล้าที่จะพักค้างคืนหรืออาศัยอยู่บนเกาะอย่างถาวรเพราะหวาดกลัววิญญาณที่เชื่อกันว่าอยู่บนเกาะแห่งนี้จนกระทั่งปี 1899 มีการสร้างประภาคารบนเกาะไอรินมอร์เกาะแห่งนี้จึงมีผู้อยู่อาศัยเป็นครั้งแรกนั่นก็คือผู้ดูแลประภาคารที่จะมาพักอาศัยอยู่บนเกาะพร้อมกัน3 คนและทำหน้าที่หมุนเวียนกันมีการเปลี่ยนกะเป็นประจำคราวละ1 คนและเป็นเช่นนี้เรื่อยมาจนถึงวันที่ 26 ธันวาคม ปี 1900 ซึ่งเป็นเวลาเปลี่ยนผู้ดูแลประภาคารคนใหม่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงเกาะในช่วงบ่ายพวกเขายิงพลุส่งสัญญาณตามปกติแต่ก็กลับไม่มีการส่งสัญญาณกลับมาจากผู้ดูแลบนเกาะเมื่อเรือทอดสมอพายเรือขึ้นฝั่งแล้วขึ้นไปตรวจสอบบนประภาคารก็ไม่พบร่องรอยของผู้ดูแลประภาคารทั้ง3 คนพวกเขาจึงรายงานกลับมายังฝั่งและเริ่มภารกิจออกค้นหาทั่วเกาะมีการสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติหลายประการไม่ว่าจะเป็นบันทึกในสมุดบันทึกของประภาคารที่ระบุถึงพายุรุนแรงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคมและจบลงในวันที่ 15 ธันวาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่มีการจดบันทึกทั้งยังพบเสื้อโค้ทผู้ชายตัวหนึ่งถูกแขวนไว้บนตะขอซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดปกติในสภาพอากาศที่หนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวนอกจากนี้ยังพบเชือกที่ปกตินั้นจะเก็บไว้บนที่สูงถึง70 ฟุตหรือ21 เมตรเหนือแนวชายฝั่งหล่นเกลื่อนกลาดไปทั่วโขดหินด้านล่างนำไปสู่การตั้งทฤษฎีว่าเชือกอาจจะถูกลมพายุพัดหล่นลงมาเหล่าผู้ดูแลจึงออกไปเก็บแล้วถูกคลื่นซัดไปแต่ทฤษฎีนี้ก็นำไปสู่ข้อสงสัยอีกมากมายว่าเหตุใดพวกเขาจึงฝ่าฝืนกฎที่ห้ามออกจากตำแหน่งพร้อมกันทั้งหมดเพียงเพื่อออกไปเก็บเชือกและทำไมจึงออกไปโดยไม่มีเสื้อคลุมแล้วศพที่คาดว่าถูกคลื่นซัดออกไปนั้นอยู่ที่ไหน 5. บ๊อบบี้ดันบาร์ในปี 1912 เด็กชายบ๊อบบี้ดันบาร์วัย 4 ขวบหายตัวไปจากทะเลสาบสเวซีในลุยเซียนาสหรัฐอเมริกาขณะที่เดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวพ่อแม่ของเขารีบแจ้งเจ้าหน้าที่หลังจากหาตัวไม่พบเนื่องจากกลัวว่าจะถูกจระเข้จับไปกินเป็นอาหารหลังจากทำการค้นหาทั่วทั้งรัฐและในทะเลสาบรวมถึงการผ่าท้องจระเข้ทุกคนก็เริ่มสิ้นหวังแต่ใน 8 เดือนต่อมาเด็กชายคนหนึ่งที่มีรูปพรรณสันฐานคล้ายกับบ๊อบบี้ก็ถูกพบตัวในมิสซิสซิปปีภายใต้การดูแลของชายที่ชื่อวิลเลียมวอเตอร์สอ้างว่าเด็กชายคนนี้เป็นหลานชายของตนชื่อชาร์ลส์บรูซแอนเดอร์สันและดูแลให้ชั่วคราวในขณะที่แม่ของเด็กออกไปหางานทำแต่การอ้างนี้ก็ไม่เป็นผลวอเตอร์สถูกจับกุมทันทีหลังจากนั้นเด็กชายก็ถูกพาไปพบครอบครัวดันบาร์ที่ดีใจมากและหลังจากอาบน้ำให้บรูซพวกเขาก็ยืนยันว่าตำแหน่งไฝบนร่างกายของเด็กคนนี้ตรงกับลูกชายของตนบรูซคือบ๊อบบี้ที่หายตัวไปอย่างแน่นอนฝ่ายจูเลียแอนเดอร์สันแม่ของบรูซก็เดินทางมาถึงในอีกไม่กี่วันต่อมาเพื่อให้การยืนยันว่าเรื่องราวที่วอเตอร์สพูดคือเรื่องจริงและต้องการลูกชายของเธอคืนมาแน่นอนว่าครอบครัวดันบาร์ปฏิเสธแต่ครอบครัวแอนเดอร์สันไม่สามารถจ่ายค่าดำเนินการฟ้องร้องในชั้นศาลได้จึงทำได้แค่เพียงยอมจำนนและล่าถอยกลับไปขณะที่วอเตอร์สถูกจำคุกในข้อหาลักพาตัวจนกระทั่งมีการยื่นอุทธรณ์ในอีก2 ปีต่อมาก่อนที่เขาจะถูกปล่อยตัวเป็นอิสระบรูซหรือบ๊อบบี้ก็ดูเหมือนจะปรับตัวได้ดีและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจนเขาเติบโตและมีลูก4 คน
ต่อมาในปี 2004 เขายินยอมให้ตรวจ DNA และผลตรวจออกมาว่าบ๊อบบี้คนนี้นั้นไม่มีความเกี่ยวข้องทางสายเลือดกับสมาชิกคนใดในตระกูลดันบาร์เลยเพราะแท้จริงแล้วเขาก็คือชาร์ลส์ บรูซ แอนเดอร์สันและเมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้เกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ๊อบบี้ดันบาร์ตัวจริง 6. แอมบรอส เบียสนักข่าวและนักเขียนที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาจากผลงานการเขียนเรื่องสั้นและเรื่องเสียดสีสังคมผลงานที่สร้างชื่อของเขาคือเรื่องสั้นเหนือจริงที่มักเกี่ยวข้องกับความตายซึ่งหยิบยกเอาจิตใจของมนุษย์และแนวคิดเบื่อโลกมาเสียดสีจนเขาได้รับฉายาว่าเบียสผู้ขมขื่นเหตุการณ์การหายตัวไปของเขาเกิดขึ้นในปี 1913 ขณะที่อายุ 71 ปีเบรียสบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปยังเม็กซิโกเพื่อสังเกตการปฏิวัติของปานโชวิลล่าผู้นำฝ่ายกบฏชาวพื้นเมืองทางภาคเหนือของเม็กซิโกแต่ว่าหลังจากนั้นเบรียสก็ไม่กลับมาอีกเลยและไม่มีใครทราบถึงชะตากรรมของเขาบางคนก็คาดว่าความจริงแล้วเบรียสอาจจะวางแผนที่จะฆ่าตัวตายและการเดินทางไปเม็กซิโกของเขาเป็นเพียงกลอุบายเท่านั้น 7. เพอร์ซี่ ฟอร์เซตเป็นทหารและนักสำรวจชาวอังกฤษที่เคยเดินทางไปสำรวจและทำแผนที่ป่าดิบชื้นแอมะซอนมาหลายครั้งแต่ในปี 1925 ฟอร์เซตพร้อมกับแจ็คลูกชายคนโตและเพื่อนนักสำรวจราลี ริมเมลได้ออกเดินทางไปยังป่าแอมะซอนเหมือนเช่นทุกทีแต่เป้าหมายคราวนี้คือการค้นหาเมืองที่สาบสูญแห่งหนึ่งในนามนครลึกลับซีที่ฟอร์เซตเชื่อว่าเป็นที่หลบภัยของพลเมืองที่หนีมาจากนครแอตแลนติสที่ล่มสลายไปการเดินทางเริ่มต้นในเดือนเมษายนฟอร์เซตได้เขียนจดหมายติดต่อกลับมายังอังกฤษเป็นระยะเวลาประมาณ 5 เดือนจนกระทั่งจดหมายฉบับสุดท้ายซึ่งเขียนที่ Dead House Camp ระบุว่าพวกเขา 3 คนพร้อมแล้วที่จะเข้าไปในดินแดนที่ยังไม่มีใครสำรวจและจากนั้นก็ไม่มีจดหมายส่งมาอีกเลยด้วยเหตุนี้นีน่าภรรยาของฟอร์เซตจึงพยายามหาทางช่วยเหลือและก็ได้รับความร่วมมือจากอาสาสมัครหลายพันคนแต่พวกเขาก็ไม่เคยพบคำตอบเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกฟอร์เซตและแม้จะมีการกล่าวอ้างมากมายจากหัวหน้าเผ่าต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าแอมะซอนว่าได้ลงมือสังหารทั้ง 3 คนไปแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นได้